สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคือขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำครับขวดน้ำพลาสติกขวด 1.5 ลิตรนะครับขวดใหญ่ครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกขวดเหลือใช้ครับผม